การบัญชาการเหตุการณ์ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเรือร่มค่ะขอเรียน แถลงข่าวครั้งล่าสุด ซึ่งมีประเด็นที่น่าสนใจที่น่าจะได้รายงานให้กับผู้ที่ติดตามข่าวสารได้ทราบเดี๋ยวเช้าวันนี้ก่อนเที่ยงท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมกับคณะจะเดินทางมาถึงที่ศูนย์ปฏิบัติการแห่งนี้ แล้วก็รับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์จากนั้นแล้วท่านก็จะไป ล่มนะครับเป็นเรือผมขอเน้นย้ำในเรือของฟินิกไรวิ่งซึ่งยอดล่าสุดเนี่ยนะครับเราได้มีการบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่างไทยกับกงสุลจีนเมื่อคืนนะครับได้เอาข้อมูลมาเทียบมาตรวจสอบตัวบุคคลนะครับซึ่งก็สรุปดังนี้นะครับนักท่องเที่ยวที่ลงเรือนะครับในเรือฟินิกนะครับทั้งหมดนี่89 คนยังได้มีการไปสานการปฏิบัติกับสมาคมประมงต่างๆช่วยกระจายข่าวให้เรือประมงในพื้นที่ช่วยตรวจสอบและค้นหาในพื้นที่ที่ทำการประมงรวมทั้งได้ประสานกับเครือข่ายไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลและชุมชนบริเวณชายฝั่งร่วมในการค้นหาบริเวณชายฝั่งและเกาะแก่งในพื้นที่ด้วยแล้วให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็มอบหมายให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นสำนักงานปปงหรือว่าหน่วยงานที่มีความชำนาญเฉพาะด้านต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมบูรณาการกันเพื่อที่จะทำให้ความจริงนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นปรากฏเร็วที่สุด